กินคาดไม่เหมือนใครแคชชาซ่าสุดๆของเทพคิวเหรอแล้วมันอยู่ไหนนั่นแหละเฮ้ยแกนหลักของเรื่องเนี่ยจะอยู่ระหว่างตัวพีมกับตัวคิวซึ่งจริงๆแล้ว2คนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่ตอนมัธยมกันแล้วก็ดันมาเรียนที่เดียวกันอีกก็คือมีความสนใจในด้านเดียวกันมาเรียนศิลปะเหมือนกันตัดสินใจกันแล้วว่าโอเคเราจะเรียนมหาลัยเดียวกันเราจะได้ยังคงเป็นกลุ่มเพื่อนกันอยู่และยิ่งตัวพีมกับตัวคิวเนี่ยเรียนเอกเดียวกันก็เลยกลายเป็นกลุ่มเพื่อนที่ค่อนข้างแน่นแฟ้งคิวเนี่ยเป็นนักศึกษาชั้นปี2นะครับผมคณะศิลปกรรมครับคิวเนี่ยมีความชื่นชอบทางด้านการศิลปะงานวาดรูปงานอาร์ตต่างๆนะครับผมก็คือเป็นสิ่งที่คิวเนี่ยถนัดเป็นคนที่สบายๆแล้วก็เป็นคนเก่งคนหนึ่งเลยเก่งด้านงานอาร์ตเก่งด้านการวาดรูปการเพ้นรูปเรียกว่าขั้นเทพเลยเป็นที่มาของฉายาเทพคิวครับผมก็พี่คิวในมุมมองน้องเต้ยนะครับผมก็จะเป็นพี่ที่เก่งมากๆเราเนี่ยโชคดีด้วยครับผมที่เราเนี่ยได้เขาเป็นพี่รหัสเพราะว่าโอ้โหแบบว่าชื่อเสียงเขาก็เรื่องลือเรื่องความเก่งเวลาเรามีอะไรเนี่ยถือว่าเราได้เปรียบนะเพราะว่าเราสามารถปรึกษาพี่รหัสเราได้เลยแล้วก็เราไม่ต้องไปหาใครแล้วเบอร์ 1อยู่กับเราแล้วเราจะไปหาใครอีกเหตุผลที่คนในคณะเรียกคิวว่าเทพคิวเนี่ยเพราะว่าเขาคือคนที่เก่งศิลปะมากแล้วงานศิลปะของเขาเนี่ยมีชั้นเชิงและเขาทำเร็วดังนั้นเนี่ยเวลาอาจารย์สั่งงานอะไรเนี่ยระหว่างที่ทุกคนเขาจะแบบโอ้ยกูทำไม่ทันแล้วไม่ไหวแล้วไอคิวเนี่ยมันก็จะแบบชิลวัน2 วันผ่านไปโอเคเสร็จแล้วก็นอนแล้วมันก็จะเป็นเทพที่แบบไม่ได้ซุกตัวอยู่บ้านมันจะนอนกลางห้องให้ทุกคนเห็นว่ากูทำเสร็จแล้วพวกมึงจงเคารพกูดังนั้นทุกคนก็เลยเรียกเทพคิวสำหรับผมนะครับคิวเนี่ยเป็นคนที่ปากไม่ตรงกับใจนะครับผมก็มีอะไรคือจะเน้นเทพไว้ก่อนมีอะไรก็จะไม่ยอมพูดเพราะว่าเราจะคีปคูลวินนี่เนี่ยไม่ใช่คนเท่ผมเป็นคนสบายๆชิลๆวันไหนผมอยากแต่งตัวแบบไหนผมจะแต่งแต่ว่าพี่คิวเนี่ยเขาต้องเท่ตลอดเวลาเขาต้องคูลตลอดต้องเล่นกีตาร์ในเรื่องอะไรเงี้ยซึ่งผมก็ไม่ค่อยถนัดหรอกแต่ว่าก็ไปฝึกฝนมาครับผมพี่นิวมันจะหลอกเป็นไหมบ้างนอกจากว่าลูกเก่งแล้วยังทำอาหารเก่งอีกเหรอหน้าตาก็หล่อเหลาพี่คิวก็เพื่อนมึงให้กูมาโอ้โหเต้ยนี่มึงโกงอีกแล้วเหรอขี้โกงอะไรกูแค่ให้พี่รหัสกูมาช่วยดูเฉยๆเถอะมีเรื่องไม่อย่าไปบอกใครนะว่าเป็นน้องรหัสกูอะโอ๊ยคาแรคเตอร์ของน้องเต้ยนะครับผมก็ตามชื่อเลยน้องเต้ยก็คือเป็นน้องปี1ครับผมก็ส่วนใหญ่พี่ๆเนี่ยเขาอยู่ปี2กันใช่เราก็จะได้เป็นน้องน้อยของพี่ๆก็จะรักก็จะเอ็นดูแต่บางทีเราก็จะแอบแสบนะใช้ความที่พี่ๆเขาเอ็นดูเนี่ยก็มีซนบ้างเต้ยเนี่ยก็จะเป็นคนที่ตั้งใจเรียนครับผมก็ใช่ก็อยากรู้อยากเห็นแต่ว่าจะเป็นคนที่มองโลกในแง่บวกครับผมในมุมมองของพี่คิวนะครับพี่คิวมองน้องเต้ยเป็นรุ่นน้องที่มีความสดใสมีความน่ารักเราจะไปชอบไปแกล้งเขาเพราะว่าเราเอ็นดูเขาน้องเต้ยเนี่ยคือเป็นน้องที่น่ารักคนหนึ่งที่เราอยากจะคอยช่วยเหลือคอยแนะนำเขาไม่ว่าจะเรื่องการทำงานศิลปะอะไรต่างๆก็จะคอยให้คำแนะนำตลอดแล้วก็เราก็เอ็นดูน้องเต้ยมากๆเลยครับในเรื่องเต้ยนะครับก็อาจจะเป็นตัวแทนของนักเรียนมัธยมหลายๆคนนะครับที่แบบอาจจะยังไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะไปทางไหนดีอยากเรียนอะไรครับผมก็ต้องค้นหาตัวเองคาแรคเตอร์นี้ก็เป็นคาแรคเตอร์ที่ผมยังไม่เคยเล่นมาก่อนใช่แบบคาแรคเตอร์เนี่ยใช้ energy เยอะมากเพราะว่าเต้ยเป็นคนที่แบบ alert ตลอดเวลาตื่นเต้นไปกับทุกอย่างอย่างนู้นอย่างนี้แบบเราก็ต้องทำกันบ้านกับบทให้ดีครับผมก็ถือว่าเป็นบทที่ท้าทายมากๆสำหรับผมเราก็ต้องดึง energy ของเราออกมาครับนี่ดูปุ๊บนี่การที่ผมน้องเต้ยผู้ทำไม่เป็นนะนี่ละเลงเล่นดูสิ่งที่พี่คิวสอนนี่พี่คิวจริงๆแล้วเคมี2คนนี้ในเรื่องอ่ะน่าสนใจมากเคมีระหว่างคิวเตอร์เพราะว่าเคมีของวินนี่สตางค์ในชีวิตจริงกับเคมีคิวเตอร์ในเรื่องเนี่ยคนละเรื่องกันเลยใช่ตัวคิวเนี่ยจะเป็นคนที่แบบอารมณ์ร้อนใช่พูดฉาดฉานทำอะไรเร็วตัดสินใจรวดเร็วส่วนเต้ยก็จะเป็นแบบมีความน้องมีความงุ้งยิงมีความน่ารักซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากตัวชีวิตจริงเลยเพราะว่าวินนี่ก็จะเป็นคนแบบคนนิ่งๆเงียบๆจะทำอะไรจะแบบค่อยๆทำสตางค์ยังมีความนิ่งจะมีความแบบความโตมากกว่าตัวเต้ยเยอะเหมือนกันครับผม
ของคิวกับเต้ยเนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่เป็นพี่รหัสกับน้องรหัสที่เคยเจอกันมาก่อน แต่ว่าตัวคิวอะจำไม่ได้ไม่รู้ว่าคือน้องเต้ยแต่น้องเต้ยก็ชอบพี่คิวตั้งแต่แรกๆที่เจอในสมัยมัธยมละแล้วพอเข้ามหาลัยมาเป็นน้องรหัสก็เลยเกิดความใกล้ชิดเกิดขึ้น แล้วก็ทำให้พัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นของคู่นี้ครับ พรหมลิขิตชัดก็คือเราเคยคุยกันผ่านโพสต์อิท รู้จักกันแต่ว่าไม่รู้ว่าหน้าตาของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไง เรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นก่อนที่เต้ยเนี่ยจะเข้ามาอยู่มหาลัยอีกเราปรึกษาปัญหาชีวิตกันเราปรึกษาเรื่องอนาคตกัน แต่ว่าตอนนั้นน่ะเขายังไม่เรียกว่าพี่คิว เรียกว่าพี่ดินสอแล้วน้องเต้ยก็คือเป็นน้องนมปั่น ใช่ แล้วน้องน้ำปั่นเนี่ยก็มีความสนใจในด้านของศิลปะ ซึ่งเป็นงานถนัดของพี่ดินสออยู่แล้ว แล้วดันมันได้เป็นน้องรหัสพี่รหัสกันอีกอะไรมันจะบังเอิญอะไรขนาดนี้ กูมีแผน เราต้องให้ใครสักคนมาจีบเต้ยเว้ยถ้าไอ้คิวมันชอบไปเต้ยจริงๆแล้วต้องรู้สึกอะไรปะวะ แม่งถลึงตาใส่กู ครับในซีรีส์นะครับผมก็จะมีซีนที่ทุกคนเนี่ยเพื่อนๆทุกคนในกลุ่มเนี่ยรู้ว่าเต้ยเนี่ยชอบพี่คิว แต่ว่าไม่ได้เกิดจากตัวเต้ยเกิดจากอะไรบางอย่าง จนทำให้โป๊ะทุกคนรู้หมดเลยเพราะทุกคนรู้แล้วแหละว่าเต้ยชอบพี่คิวใช่ไหมด้วยความที่น้องเต้ยเนี่ยถูกเอ็นดูจากพี่ๆทุกคนอยู่แล้ว ทุกคนก็เลยช่วยกันรวมหัวกันเพื่อทำให้พี่คิวเนี่ยรู้ความรู้สึกตัวเองวางแผน ใช่ วางแผน วางแผน แก๊งนี้มันวางแผนมา เวลาพี่คิวกับน้องเต้ยเข้าฉากด้วยกันน้องเต้ยก็จะมีความแสบซนอยู่แล้ว พี่คิวเนี่ยก็จะมีความเท่ของเขาไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยอะไรทำให้มันมักจะตีกันตลอด เป็นคนสองคนที่เจอกันน่าจะต้องเขาเรียกว่ามีเรื่องวุ่นวาย พี่มีปัญหาที่เราต้องแก้ตลอด ไอ้เต้ยพอไอ้เต้ยพอได้แล้ว ด้วยความที่รู้จักกันมาก่อนแล้วใช่ครับ เคยเล่นด้วยกันมาหลายเรื่องแล้วตั้งแต่โอ้โห แล้วแต่ดาว ป่าบนฟ้าแล้วแต่ดาวแฟน ผมเป็นประธานนักเรียน เราก็รู้จักกันเราก็รู้นิสัยใจคอกันอยู่แล้ว แล้วพอมาเรื่องนี้มันก็ทำงานด้วยกัน เราก็รู้ว่าเขาชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรมันก็คุยกันง่ายครับผม แต่ว่าก็ต้องทำกันบ้านกับตัวละครมากขึ้น ใช่ เพราะว่าตัวละคร แต่ละเรื่องโจทย์มันไม่เหมือนกัน คาแรคเตอร์ก็ต่างกันไปใช่ครับผมแต่ว่าในเรื่องของการทำงานคู่ความสบายใจนี่เต็มร้อยครับผมเอาละทำงานครับทำงาน สองคนคือช่วยกันดีมาก โดยเฉพาะสตางค์จะคอยแบบว่าช่วยไกด์วินนี่ช่วยบอกวินนี่ช่วยสอนวินนี่ให้ แล้วพอมาเป็นคิวเตอร์ในซีนอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็มีความแบบพอดีของทั้งคู่ คือสตางค์เองก็ไม่ได้เล่นมากเกินไปวินนี่ก็ไม่ได้เล่นน้อยเกินไปเหมือนทั้งคู่พยายามจูนเข้าหากัน แล้วพอเป็นตัวละครมันเลยทำให้รู้สึกว่ามีความน่ารักแล้วก็ดิวเชื่อว่าคนที่เห็นคู่นี้จะเผลอยิ้มโดยไม่รู้ตัวแน่ๆครับ วันนี้ทุกคนเขาเรียกว่าเป็นสเก็ตบอร์ดอันแรก นี่ต้องให้คนนี้สอนคนนี้สอน บอกเล่นไม่เก่งอันนี้แหละขิง